ดีค่ะสืบสาวราวเรื่อง EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงผลไม้วิเศษในป่าหิมพานต์ของไทยกันนะคะสิ่งนั้นก็คือมักกะลีผลหรือว่านารีผลนั่นเองค่ะทุกคนน่าจะต้องเคยได้ยินกันอย่างแน่นอนเลยเพราะในป่าหิมพานต์เนี่ยมีทั้งสัตว์วิเศษแล้วก็สิ่งวิเศษเยอะแยะมากมายเลยมักกะลีผลเนี่ยก็คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของป่าหิมพานต์นะคะซึ่งมักกะลีผลหรือว่านารีผลเนี่ยมีจุดเริ่มต้นหรือว่ามีเรื่องเล่าตำนานอะไรบ้างไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะมักกะลีผลหรือนารีผลเป็นพันธุ์ไม้วิเศษตามความเชื่อของไทยที่ได้รับมาจากอินเดียจากตำนานป่าหิมพานต์พันธุ์ไม้ชนิดนี้สามารถออกลูกเป็นหญิงสาวได้มีลำต้นสูงใหญ่ใบของต้นไม้นี้จะเหมือนใบมะม่วงแต่มีขนาดเท่ากับใบของต้นกล้วยและดอกของต้นมีลักษณะเหมือนดอกกล้วยไม้มีกลิ่นที่หอมในวรรณคดีระบุว่าเมื่อตอนที่ผลยังอ่อนจะมีลักษณะเหมือนคนกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ในขณะที่ผลกำลังโตขึ้นก็จะเริ่มเหยียดขาออกเหมือนคนยืนตัวตรงเมื่อผลสุกโตเต็มที่แล้วจะมีรูปร่างเหมือนหญิงสาวที่งดงามอายุราวๆ16 ปีเปลือยกายโดยที่ศีรษะจะมีขั้วติดอยู่เหมือนผลไม้ทั่วไปนารีผลนั้นจะมีหน้าตาผิวพรรณงดงามราวกับเทพธิดาส่วนนิ้วมือทั้ง5จะเรียวยาวเท่ากันมีผมยาวสีทองตากลมโตคอเป็นปล้องแต่ไม่มีโครงกระดูกและสามารถส่งเสียงได้เหมือนมนุษย์จริงๆอีกด้วยด้วยความที่รูปร่างอันยั่วยวนของนารีผลนี้รวมถึงยังมีกลิ่นกายหอมฟุ้งไปไกลทำให้ยังไม่ทันที่ผลจะหล่นลงมาจากต้นกลิ่นของนารีผลก็เชิญชวนให้บรรดาฤาษีกินนอนวิทยาธรและคนทันที่ยังมีตัณหาอยู่นั้นมารวมตัวกันที่โคนต้นเพื่อรอให้นารีผลสุกได้ที่ก็จะแย่งชิงกันเพื่อเด็ดนารีผลไปเป็นภรรยาต่างคนต่างก็ต้องยื้อแย่งกันทำร้ายกันจนถึงตายก็มีผู้ที่เหาะหรือบินได้ก็เหาะขึ้นไปเก็บผู้ที่เหาะหรือบินไม่ได้ก็จะต้องใช้ไม้สอยหรือไม่ก็ปีนขึ้นไปเก็บบนต้นเลยเมื่อได้นารีผลมาแล้วก็จะนำไปยังที่อยู่ของตนและทนุถนอมอย่างดีไม่ให้ใครแย่งเอาไปได้แต่ก็ต้องรีบที่จะเสพสมกับนางนารีผลเพราะนารีผลมีชีวิตอยู่ได้เพียง7 วันหลังจากนั้นจะเน่าเปื่อยเหมือนกับผลไม้ทั่วๆไปบรรดาผู้ชายก็จะกลับไปรอให้นารีผลสุกอีกครั้งก็จะเด็ดมาเชยชมแบบนี้อยู่เรื่อยไปว่ากันว่าจริงๆแล้วผลหนึ่งผลของต้นนารีผลนี้ก็คือเทพธิดาหนึ่งนางจากบนสวรรค์ที่มีกรรมเพราะกระทำความผิดจึงถูกส่งลงมาชดใช้กรรมเป็นนารีผลซึ่งก็ทำให้ความสวยงามและความสมบูรณ์ของผลนารีแต่ละผลนั้นมีความงามที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับบุญของเทพธิดาแต่ละนางด้วยเทพธิดาแต่ละนางที่มาเกิดนั้นไม่ใช่ว่าถูกบังคับมาแต่เป็นเพราะผลกรรมที่ต้องมาเกิดทำให้ต้นนารีผลเปรียบเสมือนวิมานแห่งเทพธิดาเหล่านั้นนั่นเองและต้นนารีผลนี้ยังเป็นด่านทดสอบแก่พวกฤาษีที่บำเพ็ญจิตใจด้วยพวกเหล่าฤาษีจะเดินทางมายังต้นไม้นารีนี้บางก็เหาะมาเพื่อมองดูนารีผลอยู่อย่างนั้นว่าตนจะสามารถยับยั้งกิเลสได้หรือไม่หรือบางครั้งฤาษีผู้เป็นอาจารย์ก็จะพาลูกศิษย์ไปทดสอบฝึกควบคุมจิตใจก็มีว่าหากเห็นสาวงามที่ชวนให้หลงไหลอย่างนั้นจะตะบะแตกหรือไม่ถ้าหากว่าลูกศิษย์คนไหนจิตใจไม่เข้มแข็งพอก็จะทำให้อิทธิฤทธิ์นั้นเสื่อมและต้องบำเพ็ญเพียรใหม่เพื่อยกระดับจิตใจขึ้นอีกขั้นถึงจะสามารถเหาะกลับออกไปได้มีเรื่องราวในพระไตรปิฎกเกี่ยวกับนารีผลชื่อตอนหนึ่งว่าอาลัมพุสาชาดกกล่าวไว้ว่าเมื่อครั้งอดีตการในยุคของพระเจ้าพรหมทัตผู้ที่ปกครองเมืองอยู่ในพระนครพาราณสีช่วงเวลานั้นได้มีพระโพธิสัตว์กลับชาติมาเกิดเป็นลูกของพราหมณ์ผู้หนึ่งที่อยู่ในป่าลึกเมื่อโตขึ้นก็มีความฉลาดเฉลียวและตั้งใจบวชเป็นฤาษีอาศัยอยู่ในป่าที่มีผลไม้มากมายและป่านั้นทำให้พระดาบสมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นใน
ในวันหนึ่งได้มีกวางหลงเข้ามาในป่าแห่งนี้และเคี้ยวหญ้ากินบริเวณป่านั้นแต่บริเวณหญ้าที่กินกลับเป็นสถานที่ปัสสาวะของพระดาบสซึ่งนั่นก็ทำให้กวางตัวนั้นกินหญ้าที่เป็นปัสสาวะของพระดาบสเข้าไปด้วยและด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้กวางเกิดตั้งท้องกับพระดาบสนับแต่นั้นมาแม่กวางตัวนี้ก็ไม่ยอมไปไหนเที่ยวอยู่ใกล้ๆที่พำนักของพระดาบสนั่นเองเมื่อพระดาบสเห็นแม่กวางท้องแก่คอยเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ใกล้ๆก็นึกแปลกใจจึงใช้อิทธิฤทธิ์เพื่อมองดูก็รู้ถึงสาเหตุที่แม่กวางตัวนี้ตั้งท้องไม่นานนักแม่กวางก็ได้คลอดบุตรเป็นลูกมนุษย์เพศชายพระดาบสจึงเลี้ยงทารกนั้นไว้ด้วยความรักและมองเป็นบุตรของตนจึงตั้งชื่อให้ว่าอิสิสิงขกุมารในเวลาต่อมาที่อิสิสิงขกุมารเติบโตจนรู้ความพระดาบสก็ให้กุมารได้บวชเหมือนตนเมื่อเวลาผ่านไปจนพระดาบสแก่ลงก็ได้พาอิสิสิงขกุมารไปที่ป่านารีผลและกล่าวสอนกับลูกรักว่าสตรีก็เหมือนกับต้นไม้เหล่านี้ที่มีอยู่ในป่าหิมพานต์พวกสตรีจะมีความงามและความเย้ายวนที่จะทำให้บรรดาผู้ชายตกอยู่ในอำนาจของพวกนางและบางครั้งก็มีสงครามระหว่างผู้ชายที่เกิดขึ้นเพราะสตรีด้วยจึงไม่อยากให้อิสิสิงขกุมารน้อยล้มในความงามนั้นจนนำไปสู่อำนาจของเหล่าสตรีต่อมาพระดาบสก็สิ้นชีพลงและกลับไปสู่แดนสวรรค์เมื่ออิสิสิงคดาบสเติบโตขึ้นและพักอยู่ในหิมวันตะประเทศก็ได้ฝึกฝนจิตใจให้มีพลังดั่งคำสอนของผู้เป็นพ่อจึงทำให้เขากลายเป็นผู้ที่มีตบะกล้าสามารถชนะตนเองและตัดกิเลสได้แล้วเมื่อพระอินทร์เห็นอิสิสิงคดาบสที่ฝึกฝนตนเป็นผู้ที่มีตบะแกร่งกล้าก็เกิดหวั่นใจเนื่องด้วยพลังแห่งศีลของพระอิสิสิงคดาบสอาจทำให้ตำแหน่งของพระอินทร์สั่นคลอนได้เพราะตำแหน่งของพระอินทร์นั้นสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเมื่อมีผู้ที่สามารถฝึกตนจนบรรลุธรรมสูงสุดพระอินทร์ก็จะส่งนางอัปสรคนหนึ่งให้ไปทำลายศีลเสียทุกรายเมื่อมองดูแล้วก็ทรงพิจารณาว่าจะส่งใครไปทำลายศีลของอิสิสิงคดาบสได้ไม่ว่าจะเป็นนางบำเลอหญิงรับใช้และเมียของตนบนสวรรค์ซึ่งเป็นคนของพระอินทร์ทั้งสิ้นก็ไม่อาจมีคนไหนที่ดูแล้วจะสามารถทำลายศีลของพระอิสิสิงคดาบสได้เลยนอกจากนางเทพอัปสรที่ชื่ออลัมพุสาผู้เดียวซึ่งนางอัปสรคือนางฟ้าจำพวกหนึ่งที่เกิดจากการกวนเกษียณสมุทรเพื่อเอาน้ำอมฤตขึ้นมาพวกนางทั้งหลายเป็นผู้ที่มีทั้งความงามและความสามารถในการร้องรำทำเพลงพระอินทร์จึงสั่งให้นางอารัมพุสาคอยเฝ้าดูอิสิสิงคดาบสและให้ทำลายศีลของพระอิสิสิงคดาบสนั้นลงเสียนางอัปสรอารัมพุสานั้นได้รับฟังคำสั่งก็ไม่อยากจะทำบาปแต่ก็ไม่อาจขัดคำสั่งของพระอินทร์ได้จึงเข้าไปหาอิสิสิงคดาบสที่กำลังฝึกตนในตอนกลางคืนยั่วยวนจนถึงเช้าก็ยังไม่มีทีท่าว่าอิสิสิงคดาบสจะเหลียวมองนางเลยแม้แต่น้อยแม้ว่าอิสิสิงคดาบสจะทำกิจอาบน้ำเสร็จแล้วนางอัปสรก็ยังคงคอยยั่วยวนอิสิสิงคดาบสอยู่อย่างนั้นจนเมื่อยับยั้งตบะด้วยฌานอยู่ในที่พำนักสักครู่หนึ่งก็ออกมากวาดใบไม้หน้าอาสมนางอัปสรที่ยืนแสดงความงามของหญิงสาวในแม่น้ำเบื้องหน้าของอิสิสิงคดาบสอยู่นั้นนางจึงใช้โอกาสนี้ค่อยๆเผยเรือนร่างทีละน้อยด้วยความเย้ายวนของหญิงงามเหตุนี้เองพระอิสิสิงคดาบสที่อยู่แต่ในป่าไม่ได้พบเจอใครเลยก็ได้หลงไหลนางอารัมพุสาจนไม่วางตาและคิดไปต่างๆนานาถึงตนและนางอัปสรที่กำลังเสพสมกันอย่างมีความสุขนั่นจึงทำให้ดาบสหนุ่มได้ถูกทำลายศีลลงไปในที่สุดวรรณคดีไทยที่มีการกล่าวถึงต้นนารีผลเนี่ยก็จะมีในมหาชาติคำหลวงไตรภูมิพระร่วงและพระเวสสันดรชาดกค่ะโดยต้นกำเนิดของนารีผลที่มาจากพระเวสสันดรชาดกเนี่ยเขาก็กล่าวไว้ว่าเมื่อพระเวสสันดรซึ่งเป็นชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าได้ถูกเนรเทศออกจากเมืองของตนเพราะว่าราษฎรเนี่ยไม่พอใจที่พระองค์ได้ยกช้างปัจจัยนาเคน
ซึ่งเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองให้แก่พราหมณ์จากเมืองกาลิงคราชที่กำลังประสบปัญหาฝนแล้งพระองค์จึงพาพระนางมัตสีที่เป็นชายาพร้อมกับลูกชายและลูกสาวนั่นก็คือกันหากับชาลีเดินทางไปสู่ป่าหิมพานต์เพื่อบำเพ็ญเพียรและปฏิบัติธรรมเมื่อพระอินทร์เห็นดังนั้นจึงได้เนรมิตกระท่อมหนึ่งหลังให้เป็นที่พักอาศัยเพื่อป้องกันสัตว์ในป่าหิมพานต์มาทำร้ายแต่พระอินทร์ก็หมดห่วงลงเพราะด้วยบารมีของพระเวสสันดรซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์กลับชาติมาเกิดทำให้สัตว์ต่างๆที่อยู่รายล้อมถึงแม้จะดุร้ายอันตรายแค่ไหนแต่เมื่อได้รับเมตตาจิตจากพระเวสสันดรต่างก็คลายความดุร้ายลงและกลับกลายเป็นมิตรในทันทีแต่สำหรับเหล่าดาบสฤาษีนักศิษย์วิทยาธรและคนทันทั้งหลายที่ยังอยู่ในป่าเดียวกันนี้ส่วนใหญ่ยังมีกิเลสตัณหาอยู่หากใครที่เคยเจอพระนางมัตสีที่เป็นหญิงงามผู้เดียวในป่าและยังมีรูปร่างที่ต้องตาต้องใจของเหล่าชายนั้นก็เกือบทำให้ตะบะแตกกันมาแล้วพระอินทร์จึงไม่วางใจประกอบกับพระนางต้องออกไปหาผลไม้ในป่าตามลำพังเป็นประจำพระอินทร์กลัวว่าหากหนุ่มๆเหล่านี้เหาะไปเหาะมาแล้วเกิดไปเจอกับพระนางเข้าอีกอาจล่วงเกินพระนางมัตสีจนเกิดความเสื่อมเสียได้พระอินทร์จึงได้เนรมิตต้นไม้วิเศษไว้รอบทิศจำนวน16ต้นก่อนจะถึงถิ่นที่พำนักของพระเวสสันดรซึ่งต้นไม้ต้นนี้จะออกผลที่มีรูปร่างเหมือนสตรีและเมื่อผลโตเต็มที่ก็จะมีสวดทรงองค์เอวและหน้าตาสวยงามปานนางฟ้านางสวรรค์ทำให้บรรดาฤาษีนักศิษย์วิทยาธรและคนทันทั้งหลายที่อยู่ในป่าแห่งนี้เห็นแล้วก็จะอดใจไม่ไหวจนต้องแย่งชิงกันเด็ดและนำผลกลับไปยังที่พำนักเพื่อเสพสมตามอารมณ์เพราะพวกเขาเหล่านั้นต่างก็ไม่ได้เห็นสตรีที่ไหนเลยหากห้ามใจไม่ได้การกระทำนั้นก็จะทำให้อิทธิฤทธิ์ที่สั่งสมมานั้นหมดสิ้นลงต้องเริ่มไปบำเพ็ญเพียรใหม่จนแกลกกล้าอีกครั้งจึงจะสามารถกลับออกไปได้ดังนั้นพระนางมัตสีก็จะปลอดภัยเปรียบว่าต้นนารีผลทั้ง16ต้นนี้เป็นดั่งค่ายที่พระอินทร์วางไว้เพื่อปกป้องไม่ให้ผู้วิเศษที่ยังไม่ละกิเลสหรือบำเพ็ญตบะไม่ถึงขั้นเข้ามาใกล้พระนางมัตสีจนก่อเหตุร้ายทำลายพระเกียรติยศซึ่งกล่าวกันว่าหลังจากที่พระเวสสันดรและพระนางมัตสีพร้อมกับลูกๆได้กลับเข้าเมืองไปแล้วต้นมักกะลีผลหรือต้นนารีผลเหล่านี้ก็ยังคงอยู่จนตราบเท่าทุกวันนี้และจะหายไปเมื่อสิ้นสมัยพุทธกาลหรืออายุพุทธศาสนาครบ 5,000 ปีในกลางปีพุทธศักราช 2535 มีเรื่องราวของนารีผลเป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆของประเทศไทยเปิดเผยว่ามีซากคล้ายกับซากสัตว์แห้งๆคู่หนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์และยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนกลิ่นไม้หอมอีกด้วยซึ่งพระครูโกศลวีระยกิจวัดพระปางมุนีจังหวัดสิงห์บุรีเป็นผู้ครอบครองสิ่งนี้บอกว่านี่คือนารีผลจริงๆที่ได้มีการนำไปเอ็กซเรย์แล้วพบว่าไม่มีโครงกระดูกพระครูโกศลวิริยกิจได้เล่าว่าได้นารีผลคู่นี้มาจากหลวงพ่อจรัญทิฏฐมุโนวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีแต่เดิมแล้วเป็นของหลวงพ่อท่านหนึ่งที่วัดกลางทุ่งจังหวัดลพบุรีที่รู้จักกันในชื่อหลวงพ่อตุว่ากันว่าหลวงพ่อตุรูปนี้ท่านเคยเป็นฤาษีบำเพ็ญพรตได้อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์มาก่อนและมีเพื่อนฤาษีอยู่ด้วยกันที่นั่นตั้งแต่สมัยอดีตชาติเมื่อหลวงพ่อตุสิ้นใจในอดีตชาติก็ได้มาเกิดเป็นหลวงพ่อตุในชาตินี้วันหนึ่งขณะที่หลวงพ่อตุแสดงธรรมโปรดญาติโยมอยู่นั้นได้มีชายชราคนหนึ่งไว้ผมยาวรุงรังเนื้อตัวสกปรกและมีกลิ่นเหม็นสาบเดินเข้ามาในศาลาจนญาติโยมทั้งหลายพากันหนีด้วยความรังเกียจแต่หลวงพ่อตุไม่มีท่าทีรังเกียจแต่อย่างใดท่านได้ถามความเป็นมาจึงรู้ว่าเป็นคนเสียสติและหิวโหยไม่มีที่ไปหลวงพ่อตุจึงหาข้าวหาปลาให้กินยอมให้อาศัยอยู่ที่วัดและคอยดูแลชายชราคนนี้เป็นอย่างดีชายชรานั้นอยู่ที่วัดกลางทุ่งได้3 วันก็ลาจากไปแต่ได้มอบกล่องใบหนึ่งให้หลวงพ่อตุเก็บรักษาเอาไว้และบอกว่านับจากนี้อีก3 ปีหลวงพ่อท่านจะมรณภาพให้รีบทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหลวงพ่อรับคำแล้วนำกล่องนั้นไปเก็บไว้ในกุฏิขณะที่กำลังกลับออกมาก็พบว่าชายชราผู้นั้นเดินไปไกลลิฟต์ถึงบริเวณเชิงเขาเสียแล้วเรื่องนี้จึงถูกเล่าต่อกันมาคิดว่าชายชราผู้นั้นเป็นเทวดาแปลงกายลงมา
หรือในอดีตชาติเคยเกิดเป็นฤาษีในป่าหิมพานต์ซึ่งก็เคยเป็นเพื่อนของหลวงพ่อตู่นั่นเองตำนานเรื่องเล่าที่มาพร้อมกับความลี้ลับและความเชื่อของคนไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณบวกกับความศรัทธาในนารีผลทำให้มีการส่งต่อกันมาจนถึงปัจจุบันเมื่อวัดใดวัดหนึ่งเก็บไว้จนสำฤทธิ์ผลก็จะอัญเชิญต่อไปอีกวัดหนึ่งประสบการณ์ของพระครูโกศลวิรยากิจได้เล่าไว้ว่านารีผลคู่นี้ได้ไปเข้าฝันเจ้าของเดิมว่าให้มาช่วยหลวงพ่อท่านซึ่งในขณะนั้นเป็นปีพุทธศักราช2534 ท่านกำลังดำเนินการก่อสร้างพระปางอยู่ยังไม่แล้วเสร็จเสียทีจึงได้อัญเชิญนารีผลจากวัดอัมพวันมาอยู่ที่วัดพระปางมุนีและด้วยความอัศจรรย์ของนารีผลนี้เองทำให้มีผู้คนหลั่งไหลมาเยี่ยมชมขอพรอยู่ไม่ขาดสายเมื่อนำภาพถ่ายนารีผลรุ่นที่ 1ไปบูชาผู้ที่บูชานั้นก็จะเกิดสิริมงคลประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและได้นำเงินมาถวายเพื่อรวมทำบุญด้วยทำให้องค์พระปางที่กำลังสร้างนั้นเสร็จภายใน3 ปีจึงเป็นเรื่องราวความอัศจรรย์ของนารีผลคู่นี้ที่ถูกเล่าต่อๆกันมาและถึงแม้ว่าต้นมักกะลีผลหรือว่าต้นนารีผลเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่อยู่ในตำนานแต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่เชื่อว่าต้นมักกะลีผลหรือว่าต้นนารีผลเนี่ยมีอยู่จริงในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีข่าวว่าเจอผลของมันอยู่เสมอซึ่งนอกจากจะมีรูปร่างที่เป็นผู้หญิงเหมือนกับในตำนานแล้วเนี่ยยังมีมักกะลีผลที่เป็นรูปร่างของผู้ชายด้วยและหลายๆคนเนี่ยก็จะเชื่อว่ามักกะลีผลหรือต้นนารีผลเนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังที่ให้โชคลาภหรือเสริมเสน่ห์ด้วยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนเลยค่ะซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่มีคนโพสต์ภาพของนารีผลที่เหมือนจริงมากๆจนกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลเลยค่ะแต่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ข้อเท็จจริงแล้วว่าเป็นนารีผลที่เจ้าของสวนแห่งหนึ่งในเขตอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จ้างทำต้นนารีผลที่โด่งดังนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2539 โดยที่ลำต้นเนี่ยจะเป็นปูนและก็ถูกหุ้มด้วยไฟเบอร์การ์ดและทุกคนล่ะคะเชื่อไหมว่านารีผลหรือต้นมักกะลีผลเนี่ยมีอยู่จริงๆสำหรับเรานี่ก็คิดว่าถ้าป่าหิมพานต์มีจริงต้นนารีผลก็ต้องมีอยู่จริงแน่นอนค่ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเลยนะคะไม่ต้องกลัวเลยถ้าข้อมูลที่เรานำมามันมีข้อผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงก็เมนได้อีกเช่นเดียวกันค่ะถ้าไม่อยากพลาดอะไรแบบนี้เรื่องราวแบบไทยๆหรือว่าจะไปโกอินเตอร์ที่ต่างประเทศเนี่ยเราก็จะสรรหามาให้ทุกคนทั้งหมดเลยอย่าลืมติดตามไว้นะคะแล้วก็กดไลค์และแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้รับชมและฟังกันด้วยหรือจะให้พ่อแม่ฟังด้วยก็ได้ค่ะเพลินๆก่อนนอน EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็ต้องฝากทุกคนติดตามชมด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย